วิวสวยจัดชอบวิวตรงนี้จังเลยมองแล้วสบายใจครับสวยครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดู TFR ใส่พักมิสูพาครับมาฟังกันครับว่าเสียงมันจะออกมายังไงครับจัดไปครับรอแป๊บหนึ่งได้ฟังเดี๋ยวมาดูพักกันครับรถก็ไม่ได้ล้างครับตอนนี้ฝนตกบ่อยเดี๋ยวไม่ได้ล้างวางตำแหน่งเดิมหมดครับเปลี่ยนแค่พักอย่างเดียวมาฟังเสียงกันดูครับฟังออกเสียงก็จะประมาณนี้ครับ